วัสดีครับเพื่อนๆก็ห่างหายกันไปนานนะครับโทษทีคือช่วงปลายเดือนที่ผ่านมานี่พอดีผมย้ายบ้านนะครับแล้วก็มีธุระอะไรต้องทำเยอะมากเลยครับก็เลยไม่มีเวลาที่จะมาตัดต่อคลิปครับเดือนที่แล้วเนี่ยถือว่าเป็นเดือนที่ผมรันได้ดีถึงดีมากนะครับรายได้ต่อชั่วโมงของผมในเดือนที่ผ่านมานี่ถือว่าเป็นเดือนหนึ่งที่สูงมากของผมเลยวันนี้ก็เป็นวันพุธที่5กันยานะครับผมตื่นสายมากเพราะว่าตอนนี้เวลานอนของผมนี่คือมันเละเทะไปหมดแล้วครับมัวซัวไม่รู้ว่าจะเริ่มให้ตัวเองนอนตอนไหนดีครับผมคือมันวนกลับมาจนตอนนี้กลายเป็นนอนช่วงเช้าเป็นปกติแล้วก็จะมาตื่นช่วงเย็นๆแต่ผมคิดว่าต้องพยายามกลับไปให้ได้เล่นตอนเช้าเพราะว่าจริงๆแล้วโอกาสที่จะได้เงินที่ดีที่สุดในคาสิโนก็น่าจะเป็นช่วง11 โมงถึงประมาณเที่ยงคืนนะครับเพราะหลังจากนั้นมันก็จะเริ่มเบาลงยิ่งถ้าเป็นวันธรรมดาบางที5 ทุ่มก็จะเริ่มไม่ค่อยมีคนแล้วนะครับส่วนวันนี้ก็ไม่ได้มีแพลนอะไรครับเล่นไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเกมมันโอเคก็พยายามที่จะเล่นผ่านไปให้มันถึงช่วงเช้าเลยแต่ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับผมโอเคครับไปแล้วครับครับผมก็มาถึงแล้วครับใช้เวลาเดินทางเนี่ยก็ใกล้เคียงกับเส้นทางจากบ้านเก่าครับผมอาจจะเร็วกว่าประมาณ5 นาทีแล้วก็ต้องข้ามสะพานเดิมครับช่วงนี้ก็เริ่มมีคนที่เล่นที่ MGM นะครับเข้ามาดูบล็อกของผมมากขึ้นวันนี้ผมก็เลยจะแชร์เส้นทางลับที่จะเดินทางไปที่โป๊กเกอร์รูมนะครับปกติแล้วเนี่ยเวลาที่จะไปห้องโป๊กเกอร์ที่อยู่ชั้น L2 นะครับก็คือชั้นที่มันอยู่ข้างบนคาสิโนอีกทีหนึ่งเขาจะต้องเดินเข้าไปที่ลิฟต์เนี่ยแหละครับแล้วก็ขึ้นไปเลยโดยตรงก็ง่ายๆแต่ว่าเส้นทางที่ผมจะไปเนี่ยมันดีกว่าตรงที่เราไม่ต้องเจอคนเยอะในลิฟต์เพราะว่าที่จอดรถของผมเนี่ยเขาเรียกว่า P6 คือชั้น6คือชั้นก่อนที่จะไปถึงคาสิโนเพราะฉะนั้นคนก็จะเริ่มสะสมมาตั้งแต่ข้างล่างจนพอมาถึง P6 ปุ๊บเนี่ยคนมันก็จะเยอะเราก็หลีกเลี่ยงการที่จะเจอคนเยอะโดยการที่เราเดินขึ้นบันไดไปครับแล้วก็ไปขึ้นลิฟต์ตรงชั้นคาสิโนเลยซึ่งมันจะเป็นแค่ชั้นแรกแล้วก็ขึ้นไปเจอ L2 เลยเพราะฉะนั้นคนก็จะน้อยกว่าก็ลองไปดูกันครับว่าเส้นทางจะเป็นยังไงโอเคครับมาลุยแฮนด์แรกกันเลยตอนที่ผมไปถึงตอนแรกเลยนะครับโต๊ะที่ผมเล่นเนี่ยเขาจะมีไอตัวสปินเนอร์เนี่ยครับผมไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะครับมันจะเป็นกลมๆแล้วก็เวลาเราปั่นหมุนมันเนี่ยมันก็จะหมุนของมันอยู่อย่างนั้นแล้วบางคนเขาก็จะใช้จ้องเพื่อให้มีสมาธิอะไรเงี้ยนะครับคือเขาใช้ไอตัวนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์แทนว่าทุกคนเนี่ยจะต้อง straddleแล้วผมก็ถามคนบนโต๊ะว่า straddle มากันนานหรือยังครับเขาบอกว่าประมาณ4 ชั่วโมงก็เป็นข่าวที่ค่อนข้างดีเพราะว่าโต๊ะนี้น่าจะมีแอคชั่นครับผมมาเริ่มแฮนด์แรกกันเลยครับเป็น straddle pot นะครับ middle position call มาผมcallที่ small blind ด้วยคู่7ครับผมบางทีผมก็ raise นะครับแต่ผมตัดสินใจที่จะ call เฉยๆแล้วก็หวังว่าจะ flop set ครับบิ๊กบายแล้วก็คนที่ straddle เนี่ยคอมาด้วยครับผมฟลับมาเป็น7แจ็ค3 Rainbow ครับผมเบ็ดออกไป25บิ๊กบาย4ครับคนที่ straddle คอมาแล้วก็ middle position คอมา
เทิร์นมาเป็น10ครับผมเบ็ดไป70ครับstraddler call มาแล้วก็อีกคนหนึ่งโฟไปครับคนที่อยู่ตรง straddle เนี่ยเขาเป็นคนที่มีอายุนะครับน่าจะอายุประมาณ45ถึง55ประมาณนี้นะครับถือว่าเป็นคนที่ผมเล่นด้วยบ่อยแล้วก็เป็น gentleman เลยครับเป็นสุภาพบุรุษไม่ว่าเขาจะชนะหรือว่าเขาจะแพ้เนี่ยจะมี attitude ที่ดีเสมอครับผมก็เป็นคนหนึ่งที่ผมชอบเล่นด้วยนะครับ river มาเป็น8ครับตั้งแต่ฟลัปเนี่ยผมก็คิดว่าเขาน่าจะมีพวก8 9แจ็ค9อะไรอย่างนี้เป็นไปได้อยู่แล้วนะครับผมก็เลยตัดสินใจเช็คไปครับแล้วก็หวังว่าเขาจะเช็คกลับมาแต่ว่าเขาเบสออกมา180ครับผมก็คิดแป๊บหนึ่งครับแต่ก็ไม่คิดว่าเขาบลัฟครับผมก็เลย4 set ทิ้งไปตรงนี้แฮนด์ต่อไปครับก็เป็น straddle pot เหมือนเดิม middle position ครับเบสออกมา35ผมอยู่ที่ small blind ครับผมมี ace queen diamond ผมตรีเบสไปที่100ครับผมทุกคนโฟกลับไปที่เขาตัดสินใจคอมาครับคนนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นด้วยบ่อยนะครับแต่ก็ดูท่าทางเหมือนเขาจะเล่นลูสนิดฟลัปมาเป็นแจ็ค14 2 Diamond ครับผมตัดสินใจที่จะเช็คครับเพื่อจะเช็คเรสถ้าเขาเบ็ดมา130ครับผมเรสไปที่300เขาใช้เวลาไม่นานครับ all in มามีสแต็กอยู่ประมาณ700ครับผมก็ตัดสินใจคอไปเทิร์นมาเป็น8 Diamond แล้วก็ River เป็น2 Diamond ครับผมก็ไม่ slow roll ครับโชว์ Ace High Flush ไปก็ชนะไปครับพอร์ตนี้หลังจาก Hand Ace Queen Diamond นี้นะครับผมก็แทบจะ Double Up กลับมาเลยผมบายไปทั้งหมดวันนี้ประมาณ1,100นิดแฮนด์ต่อไปครับเป็น Straddle Pot เหมือนเดิมอันเดอร์ด้วยการเบ็ดออกมา35ครับผมอยู่ที่ small blind มี ace กับ2 space ครับผม straddler call มาด้วยครับเป็น3คนไปที่ flop มาเป็น2 4 queen 2 diamond แล้วก็มีspace ใบหนึ่งครับผมเช็คครับเบ็ดออกมา70แล้วก็โฟกลับมาถึงผมตัดสินใจ call ไปนะครับเทิร์นมาเป็นแจ็คครับเช็คriver มาเป็น4ครับผมคิดว่าเขาน่าจะมี ace high นะครับผมก็เลย value bet ไปที่60ครับผมเขาก็คิดแป๊บหนึ่งแล้วก็ raise กลับมาที่235จังหวะนี้ผมนี่ น่าจะเช็คตรง river น่าจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดเขามี ace king ace 10เนี่ยเขาอาจจะเช็คมันเหมือนกับว่าผมเนี่ยอาจจะเล่นมากับ draw แล้วก็ไม่ฮิตนะครับพอผมเบ็ดไปเนี่ยกลายเป็นเปิดโอกาสให้ตัวเองโดนบลัฟได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้ว่าเขามีอะไรเขาอาจจะมี Ace Queen Ace Jack อะไรประมาณนี้ก็ได้นะสุดท้ายผมโฟไปแล้วผมก็ถามว่าเฮ้ยยูบลัฟหรือเปล่าเขาบอกผมว่าเขาไม่แน่ใจก็เป็นแฮนด์ที่คาใจนิดหน่อยครับผมไปกันอีกแฮนด์ครับผมแฮนด์นี้เนี่ยไม่ใช่ Straddle Pot แล้วเพราะว่ามีคนที่ไม่ยอมที่จะ Straddle ประมาณ2คนนะครับก็เลยเลิกกันไป Early Position Call มาครับ Middle Position Bet ออกมา20ผมอยู่ที่บัตเทิลนะครับผมคอด้วย6กับ7ครับ small blind 4ครับ big blind call มา early position call มาด้วยครับผม flop มาเป็น74 2 space ครับเช็คมาถึงผมเบ็ด70ครับผม small blind call แล้วที่เหลือก็4ไปหมดครับ small blind เนี่ยก็เป็นคุณอาที่ผมบอกเอาไว้ตั้งแต่แฮนด์แรกนะครับพอเขาคอมาเนี่ยผมก็รู้สึกว่าเขาน่าจะมี draw ครับเทิร์นมาเป็น5 diamond ครับเขาเช็คผมเบ็ด140ครับผมแล้วผมก็มี straight draw ด้วยตรงนี้เขาตัดสินใจคอมาอีกครับ river มาเป็น2 space ครับเขาเบ็ดออกมา280ครับผมก็ไม่แน่ใจเลยว่าเขามีอะไรครับตรงนี้แต่ก็คิดว่าน่าจะแพ้ครับก็ยอมแพ้ไปครับผมแฮนด์นี้แฮนด์ต่อไปครับ under the gun call มาครับ early position open มาที่25 middle position call ผม call อยู่ที่ hijack ด้วยคู่5ครับผม small blind 4แล้วก็ big blind call มาด้วย flop มาเป็น6 2 5 rainbow ครับก็แน่นแล้วครับ flop set ครับผมเช็คมาถึงคนที่เป็นคนเบ็ดคนแรกนะครับเขาเบ็ดออกมา70
ผมตัดสินใจแค่คอไปเฉยๆครับโฟกลับไปถึงอันเดอร์เดอะกันนี่คอมาด้วยพออันเดอร์เดอะกันคอมาเนี่ยผมก็คิดว่าเขาน่าจะมีพวกอะไรที่มันสามารถมี straight draw ได้นะครับก็หวังว่าเทิร์นมันจะไม่ใช่พวก3หรือว่า4อะไรอย่างเงี้ยนะครับเทิร์นมาเป็นแจ็คครับ early position bet ออกมา200 early position เนี่ยจริงๆเป็นคนที่เล่นค่อนข้างดีแล้วก็เล่นระมัดระวังนะครับผมก็ตัดสินใจคอไปเฉยๆอีกครับเพราะว่าผมคิดว่า200เนี่ยน่าจะเป็นจำนวนที่มากพอที่จะทำให้ Under the Gun เนี่ยไม่คอมาด้วย draw อีกนะครับแล้วก็ Under the Gun 4ไปครับ River มาเป็น10ครับเขาเช็คเหลืออยู่ข้างหลังประมาณ380นะครับผมก็เบ็ดไป400เขาก็แทงคิดแป๊บหนึ่งแล้วก็ตัดสินใจคอมาครับผมโชว์คู่5ไปเขาก็โชว์คู่ Kings มาครับผมไปกันต่ออีกแคนครับ early position ริมมาครับ middle position ก็ริมมาด้วยผมมี9กับ7ครับผมอยู่ที่ hijack ผมเบ็ดไปที่25ครับ cut off call button call แล้วก็ early position กับ middle position call มาด้วยครับผม flop มาเป็น king 7 5 rainbow ครับทุกๆคนเช็ค turn มาเป็น4ครับผมเบ็ดไปที่50ผมคิดว่าผมไม่จำเป็นต้องเบ็ดเยอะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีใครมีอะไรเนี่ยก็น่าจะทำให้เขาโฟล์ได้แล้วก็ทำให้แฮนด์ที่แย่กว่า7เนี่ยอาจจะคอมาด้วยเพราะมันมี straight draw อยู่ตรงนั้นนะครับbutton call มาครับ button ก็คือคุณอานะครับเดี๋ยวจะมีแฮนด์ที่เล่นกับเขาอยู่เรื่อยๆครับผมแล้วก็ early position middle position call มาด้วยครับ river มาเป็น2ครับเช็คผมโชว์9กับ7ไปก็ชนะมาครับพอร์ตนี้มาอีกแฮนด์หนึ่งครับ early position ครับเบ็ดออกมา15 middle position call ผมคอด้วย9กับ7 diamond อยู่ที่ hijack ครับผม cut off button call มาด้วยแล้วก็ big blind fold ครับผม flop มาเป็น6 5 8 rainbow ครับ flop the nuts ครับผมทุกคนเช็คมาถึงผมครับผมตัดสินใจเบ็ดไปที่25ผมคิดว่าผมเบ็ดน้อยไปนิดนึงครับก็ได้ cut off กับ button call มาครับ button ก็คือคุณอาครับผมเทิร์นมาเป็น king space ครับเป็น backdoor flush draw ด้วยครับผมตัดสินใจเบ็ดไปที่85ครับ cut off 4แล้วก็ button call มาriver มาเป็น5ครับก็เป็นแพร์ออนบอร์ดแต่ผมไม่คิดว่าเขามีเซตผมเบ็ดไปที่125ครับผมเขา snap call มาผมโชว์ straight ไปก็ชนะมาพอร์ตนี้พอเขา snap call มาเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะเบ็ดได้มากกว่านั้นนะครับเขาอาจจะมีพวก5-7อะไรประมาณนี้พอแฮนด์เมื่อกี้จบครับผมก็มีกำไรอยู่ประมาณ 2,000 แล้วผมก็กะว่าจะเลิกตอนนี้โต๊ะก็คนค่อยๆลดลงมาเพราะว่ามันเริ่มดึกแล้วนะครับตี 2กว่าจะตี 3ละก็เลยกลายเป็นเหลือ6คนบนโต๊ะครับผมก็กะว่าตานี้เนี่ยจะเป็นตาสุดท้ายแล้วผมก็จะลุกออกไปจากที่นี่ละผมก็ดูไพ่แล้วก็เจอ Queen Jack off suit แล้วผมก็เลยตัดสินใจที่จะเบ็ดไป15ครับแทนที่จะโฟลแล้วกลับเลยครับเรามาดูกันว่าแฮนด์นี้จะเป็นยังไงครับผม early position call มาครับ early position ก็คือคุณอาเนี่ยอยู่ด้านซ้ายของผมแล้วก็ชอบเล่นกับผมมากครับคอผมนี่บ่อยมากๆเลยในเซสชันนี้ที่เล่นมานะครับ small blind call มาด้วยครับเป็น3คนไปที่ flop มาเป็น king jack 6 2หัวใจครับเช็คครับผมเทิร์นมาเป็นspace small buy check ผมเบ็ด30ครับแล้วก็คุณอาคอมาด้วย small buy 4ครับ river มาเป็น3ผมตัดสินใจที่จะเช็คนะครับให้โอกาสคุณอาเขาบลัฟเพราะว่ามี draw อะไรหลายๆอย่างที่มันมิสที่มันไม่ฮิตนะครับคุณอาเขาก็คิดแป๊บหนึ่งแล้วก็เบ็ดออกมา70ครับผม snap call ครับคุณอาเปิด9กับ10คลับมาครับผมคิดอยู่แล้วว่าจะเลิกตาสุดท้ายแล้วพอไม่เลิกตาสุดท้ายที่ไรชอบเป็นอย่างนี้ทุกทีเลยครับชอบโดนลงโทษก่อนกลับประจำเลยก็สุดท้ายผมก็เลิกครับแล้วโต๊ะก็เบรกทุกคนกลับบ้านหมดนะผมแต่ก็ถือว่าเป็นเซสชั่นที่ดีครับวันนี้เล่นไปประมาณ7ชั่วโมงกว่าก็บวกประมาณ 1,800 นิดๆครับก็ถือว่าดีเลยครับผมหวังว่าวันนี้จะจุใจสำหรับเพื่อนๆที่รอ
คลิปผมออกนะครับก็ขอโทษด้วยที่ยุ่งแล้วก็ไม่มีเวลาทำคลิปออกมาให้เลยไงก็ขอบคุณมากๆที่ติดตามชมนะครับถ้ามีคำถามหรือมีอะไรแนะนำก็ใส่เข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยครับผมอย่าลืม subscribe channel ของผมด้วยนะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ subscribe แล้วก็ถ้าชอบวิดีโอก็อย่าลืมไลค์แล้วก็แชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ก็จบแค่นี้ครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ